ดาราไม่ได้ทำให้ร้านอยู่มาได้16ปีนะแต่ที่ทำให้ร้านรอดมาได้16ปีเนี่ยคือลูกค้าประจำช่วงหนึ่งทุกคนช่อง7น่ะสั่งเค้กให้ดาราทุกคนในช่องเลยนะทุกครั้งที่ถึงวันเกิดของดาราเนาะเขาก็จะมาสั่งเค้กให้ดาราเนาะแล้วก็จะมีโลโก้ช่อง7ปักไปด้วยอย่างนี้มีคนรู้จักร้านเรามากขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ครูปูภูมิใจนะไม่ใช่ยอดไลค์นะไม่ใช่รูปดาราแต่คือ1 ปีผ่านไปอ่ะคนเดิมอ่ะที่เคยได้รับเค้กจากชูการีอ่ะดาราท่านนั้นอ่ะเขากลับมาสั่งเค้กอีกจากได้รับเค้กเป็นวันเกิดของตัวเองถูกไหมก็กลายเป็นเค้กให้ลูกเค้กให้แฟนเค้กให้เพื่อนบางทีก็เป็นเค้กบริษัทเลยนะบางครอบครัวครูปูทำเค้กให้เขาเกือบทุกปีทำจนเห็นลูกเขาโตอ่ะทุกคนนั่นต่างหากล่ะคือธุรกิจที่มันมั่นคงคนขายเค้กหลายคนน่ะพยายามหาคนดังพยายามหาคลิปไวรัลแต่ลืมดูแลลูกค้าที่เคยซื้อกับเราอ่ะลูกค้าเก่าเขารู้จักเราแล้วนะปิดการขายง่ายกว่าเยอะเลยเพราะว่าเขาเชื่อใจเราแล้วเขาเคยเห็นผลงานเราแล้วเขาเคยไว้ใจเราได้แล้วเพราะเราเคยทำเค้กดีๆไปให้เขาและมีโอกาสซื้อซ้ำสูงมากเพราะธุรกิจทุกคนไม่ได้เติบโตจากการขายเพียงครั้งเดียวนะแต่เติบโตจากการซื้อซ้ำและถ้าวันนี้นะคุณทำร้านเค้กอยู่นะไม่จำเป็นเลยนะต้องแบบว่าจะต้องทำเค้กวันเกิด3 มิติสวยๆอย่างที่พี่ปูทำอ่ะมันมีวิธีการอีกมากมายเลยนะที่ทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำอย่างเช่นนะคุณลองทำสมุดบันทึกวันเกิดลูกค้าทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งนะจดชื่อเอาไว้จดเบอร์โทรเอาไว้เขียนเอาไว้ว่าเขาสั่งให้ใครในวันที่เท่าไหร่เขาชอบรสชาติไหนชื่อคนที่เขาสั่งให้ชื่ออะไรและถ้าร้านเค้กคุณมีธีมเนาะก็จดธีมไปด้วยว่าเขาสั่งธีมอะไรพอใกล้ถึงวันเกิดปีหน้าทุกคนเราส่งข้อความหาเขาเองเลยนะสมมตินะปีที่แล้วเคยสั่งเค้กโฟรเซนให้ลูกสาวปีนี้ยังสนใจสั่งทำเค้กอยู่ไหมคะเดี๋ยวเราจะช่วยออกแบบธีมให้หรือว่าเรามีเค้กรสชาติใหม่ๆอยากจะให้ลองชิมเพียงแค่นี้ทุกคนทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเราจำเขาได้ซึ่งเราก็จำเขาได้จริงๆเพราะเราจดเอาไว้ถูกไหมข้อถัดมาทุกคนถ่ายรูปเค้กทุกก้อนเอาไว้เวลาลูกค้ากลับมาเนี่ยแล้วเราจำได้อาจจะบันทึกในโน้ตหรืออะไรก็ได้นะเราสามารถส่งเค้กก้อนที่เขาเคยสั่งเนี่ยกลับไปให้เขาดูได้อย่างถ้าเขาสั่งให้ลูกนะเราอาจจะส่งรูปของปีที่แล้วกลับไปแล้วก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยน้องเคยได้เค้กวันเกิดแบบนี้ปีนี้6 ขวบน้องเขาชอบอะไรเป็นพิเศษไหมความรู้สึกเนี้ยมันมีค่ามากกว่าการลดราคาตั้งเยอะทุกคนข้อต่อมาจากที่เขาสั่งเค้กเราแล้วถูกไหมเราส่งเค้กไปให้เขาแล้วเนี่ยอย่าจบแค่ตรงนั้นน่ะอาจจะทักไปถามเขาสั้นๆก็ได้นะว่าเมื่อวานงานเป็นยังไงบ้างคะน้องชอบเค้กไหมทั้งร้อยนะทุกคนถ้าเขาโอเคนะเขาจะส่งรูปกลับมาให้เราแล้วคุณก็ได้รีวิวที่เป็นรีวิวจริงๆข้อต่อมาทุกคนอยากขายแค่จบในวันส่งเค้กนะไม่ใช่แค่เพียงแค่ทักไปถามเขานะให้คุณคีปลูกค้าไว้เนาะหลังจากนั้นเวลาที่คุณมีเค้กใหม่ๆรสชาติใหม่ๆก็คอยแชร์ให้เขาอยู่ตลอดให้เขานึกถึงร้านเราไม่ว่าจะเป็นเค้กเมนูใหม่ไอเดียงานวันเกิดวิธีเก็บเค้กเรื่องราวเบื้องหลังร้านต่างๆที่เราเอามาทำคอนเทนต์กันนั่นแหละเพื่อให้ลูกค้าเขานึกถึงเราตลอดทั้งปีเลยนะข้อสุดท้ายอันนี้หลายร้านอาจจะไม่ได้ทำเนาะเพราะเราพยายามหาลูกค้าใหม่อยู่เรื่อยๆลองตั้งเป้าลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำดูสิวัดแค่ยอดออเดอร์นะให้วัดว่าเดือนนี้ลูกค้าเก่ากลับมากี่คนถ้าตัวเลขเพิ่มขึ้นนะแปลว่าธุรกิจคุณแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆจึงอยู่ว่าคนดังพาร้านมาให้รู้จักเราแต่ลูกค้าประจำเนี่ยทำให้ธุรกิจเรารอดนะและนี่คือบทเรียนที่11ที่พี่ปูได้มาจากการทำเค้ก16 ปี EP ต่อไปเดี๋ยวพี่ปูจะพาไปดูนะว่าลูกค้าที่สั่งเค้กแบบเดิมๆเขาคิดกันยังไง